ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในโซนการแสดงแสงเรืองรองส่องศรัทธากับการจัดแสดงและการประดับตกแต่งแสงสีเสียงหยดความวิจิตรเรืองแสงแห่งอุบลราชธานีที่จำลองแบบมาจากวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวหรือวัดเรืองแสงด้วยความวิจิตรที่เผยความเรืองรองปรากฏให้เห็นในยามค่ำคืนขอเชิญทุกท่านพบกับแสงเรืองรองส่องศรัทธา